ชาวจีนตั้งแต่โบราณกาลได้มอบน่านฟ้าทั้ง4ทิศให้สัตว์เทพทั้ง4คุ้มครองมังกรเขียวเสือขาวหงส์แดงและเต่าดำแต่ในตำนานบทนี้ว่าด้วยเรื่องมังกรและใหญ่ชายหนุ่ม2คนที่มีความเจ้าชู้ดุดันกับเส้นทางที่จะเปลี่ยนชีวิตผมและมังกรไปตลอดกาล